แล้วถึงเคาน์เตอร์การบินไทยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเตรียมออกเดินทางไปญี่ปุ่นลงสนามบินฮาเนดะกันค่ะมาแล้วเราก็เข้ามาอยู่ข้างในนะคะวันนี้เราก็ผ่านช็อปหลายๆช็อปสวยงามนี่ไปขึ้นการบินไทยกันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาลุยกับบินไทยกันนะคะเลือกที่นั่งแล้ว อันนี้เป็นภาพถ่ายจากเครื่องนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะมุ่งหน้าสู่สนามบินฮาเนดะนะตอนนี้เรามาลงเครื่องที่สนามบินฮาเนดะแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปจะไปตม.ระหว่างทางเดินไปตม.นะคะ อันนี้เราก็ไปเรื่อยๆเลยสนามบินฮาเนดะนี่พาสปอร์ตพร้อมดีแคร์พร้อมเดี๋ยวไปเจอกันหลังจากออกตม.แล้วไปเอากระเป๋าเนาะนี่เป็นโมโนเรลนะคะเราก็จะขึ้นโมโนเรลเพื่อไปซื้อ JR Pass ตารางเวลาออกรถนะคะนั่งโตเกียวโมโนเรลเราจะไปลงที่อิเคบุคุโระเราจะต่อจากโมโนเรลนะคะไปที่บุคุโระนะคะ ตอนนี้มาถึงที่พักนะคะเราก็จะเอากระเป๋ามาไว้ที่โรงแรม APA สาขาอิตาบาชินะคะแนะนำรอสันใกล้บ้านแน่ขนมมีอะไรอร่อยบ้างนี่นะคะอันนี้เป็นของฮิตแต่ว่าช่วงนี้น่าจะมีอุชิคาเฟ่เป็นสตรอเบอรี่ตัวอุชิคาเฟ่ที่เป็นไส้ครีมอย่างเดียวอาจจะหมดแล้วก็อันนี้อร่อยเราจะเปลี่ยนสถานีไปยามาโนเตะไลน์เพื่อที่จะไปชิบูย่าเผื่อคนรักแมวนะคะน่ารักมากแสดงว่าเลี้ยงแมวเพราะที่ญี่ปุ่นเขาน่าจะแบบคิดว่าแมวแบบนำโชคนะน่ารักมากอ่ะขณะที่เรารอรถไฟที่จะไปชิบุย่ากันนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงที่ชิบุย่ากันแล้วก็มาพบน้องที่จะเป็นไกด์นะคะพาไปเที่ยวในชิบุย่ากัน ตอนนี้เราก็เดินผ่านข้ามถนนมาระหว่างแยกต่างๆด้วยนะคะ ตรง5แยกนี้ก็จะเป็นที่คนนิยมมาถ่ายรูปกันก็จะอยู่ที่ชั้น2ของ Starbucks ถ้าถ่ายลงมาก็จะเห็นว่าเป็นวิวที่ค่อนข้างสวยเดินตรงไปอีกนี้นะคะก็จะพบกับหมาฮาจิโกะซึ่งเป็นรูปปั้นคนก็จะมายืนรอถ่ายรูปกันตรงนี้ในระหว่างนี้ก็รอไปก่อนให้ถ่ายรูปกันให้เสร็จนานๆมาทีก็ต้องถ่ายรูปให้ครบแต่มันอยู่ในช่วงที่แบบเฮอริเคนพอดีไงพายุเข้าฝนก็ไม่หยุดตกทั้งวันข้างหลังนะคะชั้น2เนี่ยจะเป็น Starbucks มองไปตึกตรงข้ามคนก็ยังหนาแน่นเหมือนเดิมแต่ก็จะเห็นแต่ล่มนะคะอันนี้ก็รอถ่ายรูปก่อนงานข้างๆก็จะมีงานจัด Music Festival นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปจากชิบุย่าเนี่ยจะไปต่อที่ฮาราจูกุเดี๋ยวจะไปขึ้นรถไฟนะคะที่สถานีของชิบุย่าของ JR เดินไปก็จะเห็นผู้คนถือร่มมากมายแล้วก็เปียกตลอดฝนไม่หยุดเลยฝนตกทั้งวันไกด์ก็จะน่ารักมากรู้จักกันมา4 ปีแล้วตอนนี้น้องก็อายุ18ไปแล้วในความฝนตกนั้นก็ยังมีความมีระเบียบอยู่นี่เห็นหน้าชัดๆหน่อยทุกคนก็ยังต่อแถวต่อคิวกันนะคะเป็นระเบียบอยู่นะคะรีบเร่งในสภาวะรีบเร่งที่จะไปฮาราจูกุเพราะว่าแถบฮาราจูกุก็จะมี
ย่านที่ถัดจากนั้นด้านหลังก็คือโอโมเตะซันโดนะคะ อันนี้เราจะใช้บัตรทีเดย์พาสสามารถผ่านได้เลย อันนี้ก็เดินขึ้นบันไดรอขึ้นรถไฟก็เปียกตลอดนี่นะคะเราก็มาต่อแถวกันเพื่อจะต่อไปย่านฮาราจูกุอันนี้ก็เมามอยไปนะคะก็แนะนำสถานที่นิดนึงเดี๋ยวไปเจอกันที่ฮาราจูกุค่ะมาถึงฮาราจูกุแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแผนไปที่ผู้คนมากมายเก็บร่มก่อนก็จะเห็นร่มแบบหนาแน่นมากไม่ค่อยเห็นหน้าคนเท่าไหร่ไม่ค่อยเห็นร้านพลวงปกติร้านจะเยอะนะคนก็เยอะเหมือนกันร้านก็เปิดทุกร้านนะคะก็ไม่ได้หยุดไม่ได้ปิดนี่ก็จะมีคาเฟ่มีร้านเครปนะคะแมคโดนัลด์ในระหว่างทางก็จะมีไดโซะนะคะที่เป็นร้านใหญ่และที่น่ารักมากๆก็จะขายเยอะที่สุดละแวกนี้ก็จะเป็นร้านแบบถุงเท้าร้านกิฟต์ช็อปต่างๆถุงเท้าเนี่ยน่ารักกิฟต์ช็อปเนี่ยก็น่ารักร้านขายคอนแทคเลนส์นี่ไดโซะที่บอกสาขาใหญ่นะคะเดินไปเรื่อยๆตรงนี้ก็จะเหมือนแบบลักษณะเหมือนเกาหลีอ่ะนิดนึงจะมีขายเสื้อผ้าเยอะแยะแฟชั่นวัยรุ่นอัปเดตวัยรุ่นราคาก็ไม่แพงมากสามารถซื้อได้เอื้อมถึงอยู่แต่ที่มาแบบสะดุดตาก็จะมีเหมือนจะเป็นหมวกเบเร่แบบน่ารักดีแต่อันนี้แบบแอบสูงราคาแอบสูงแอบแพงหาหมวกเบเร่อยู่เดี๋ยวนะนี่ถึงแล้วดูความน่ารักอันนี้มีดีเทลก็จะมีเชือกนะคะดูเนี่ยราคาแพงไปเลยกลับดีกว่าอันนี้จะได้ไปต่อย่านอื่นจะได้ไม่เสียเวลาอันนี้ได้ยินเขาประกาศขายว่าเซลล์นะคะก็ต้องแวะนิดนึงไม่แวะไม่ได้แม้แต่คนเชียร์นี่ยังแบบสวยอะเดี๋ยวลงแวะไปซื้อสินค้าก่อนแล้วก็ไปต่อเอพิโซด 2เนาะแค่นี้ละค่ะบ๊ายบายค่ะ